สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาราวิซีทีนะครับวันนี้มาในเกมโตเกียวกูนอเวคเคนนิ่งนะครับผมวันนี้จะมารีวิวนะครับเป็นการโชว์เคสเนาะตัวละครเซนนะครับผมเซนตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับกลโกงที่แยบยนต์ใช่ไหมกลโกงที่แยบยนต์ชื่อไทยก็อิซึมิทากาสึกินะครับแต่ว่าถ้าเป็นชื่ออังกฤษก็จะเป็นเซนทากาสึกิเนาะคือตัวละครเนี่ยมันเป็นแท็กไม่มีองค์กรนะครับแล้วก็เป็นสายซัพพอร์ตเนาะ คือเป็นตัวที่จากที่อ่านสกิลเนี่ยถามว่าเอาลง PVP ได้ไหมมันเอาลง PVP ได้นะครับแต่ว่าซอสการใช้งานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไปทับลายกับตัวของอ่าฮิเดะนะครับคือถ้าเราใช้ฮิเดะในทีมหลักเนี่ยแล้วเราอยากปั้นไม่มีองค์กรทีมรองเนี่ยก็สามารถเอาเซนมายืนได้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งซัพพอร์ตเหมือนกันนะครับเรามาเริ่มกันที่อุปกรณ์กันก่อนเลยนะครับผมเริ่มกันที่ลูกบอลนะครับเป็นลูกบอลแดงแล้วนะครับ ลูกบอลแดงเนี่ยมันบอกว่าเมื่อสิ้นสุดรอบของเรานะครับหาก HP ปัจจุบันของตัวละครฝ่ายเรานะครับสูงกว่า 50%นะครับจะทำให้ตัวละครนั้นเนี่ยเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 3%สูงสุดก็คือ 9%ก็3เทิร์นเนาะต้องเลี้ยงเลือดให้มากกว่า 50%เนี่ย3เทิร์นนะครับแล้วก็ถ้าหาก HP ปัจจุบันของตัวละครของเราเนี่ยต่ำกว่า 50%นะครับจะเป็นการเพิ่มต้านคลีนะครับ11%นะครับสูงสุด 22%ก็คือ2เทิร์นจะเต็มเนาะถ้าเลือดต่ำกว่า 50%นะครับคือตัวมันเนี่ยเป็นซัพพอร์ตในเรื่องของความอึดซับเป็นส่วนใหญ่เนาะจากที่ผมอ่านมานะครับผมมาดูสกิลแอคทีฟนะครับผมสกิลแอคทีฟเนี่ยถ้าเป็นเลเวลสูงสุดนะครับก็คือตาม HP ของตัวเซนนะครับก็คือต้องใส่เซลล์เป็นควรจะใส่เซลล์เป็นเซลล์ HP เนาะแล้วก็เพิ่มฮิลตาม 20%นะครับของ HP สูงสุดนะครับให้ฝ่ายเราทั้งหมดนะครับแล้วก็เพิ่มอัตราบล็อกนะครับ20%แล้วก็ดาเมจที่ได้รับลดลงเนี่ย15%ก็คือเหมารวมหมดเลยเนาะทั้งแอคทีฟทั้งแพสซีฟนะครับลดลงสูงสุด 15%เลยนะครับถ้าเป็นเลเวล1เนี่ยก็ 8% นะครับผมฮิล 12%นะครับประมาณนี้ต่อไปเป็นเอฟเฟกต์0 ดาวนะครับเมื่อเริ่มเทิร์นมาเนี่ยง่ายๆเลยคือเซนจะอัพการ์ดนะครับง่ายๆเลยคือเซนจะอัพการ์ดตัวเองแล้วก็ต่อฝ่ายไม่มีองค์กรนะครับฝ่ายตัวละครที่ไม่มีองค์กรทุกๆ1ตัวนะครับจะเพิ่มเบสสแตท 4% นะครับก็คือสรุปง่ายๆคือ 16% นะครับแล้วก็เพิ่มอัตราบล็อก 16%เมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับจะทำให้ตัวของเซนเนี่ยอัพเลเวลสกิลนะครับเป็นเลเวล2เนาะก็คือ2หรือไม่ก็3เนาะอัพ1ขั้นนะครับแล้วก็หลังจากที่ตัวของเซนเนี่ยใช้สกิลแอคทีฟนะครับจะทำให้ฝ่ายเราเนี่ยได้รับภูมิคุ้มกันดีบัฟนะครับ1เทิร์นนะต่อไปครับเอฟเฟกต์1ดาวนะครับเอฟเฟกต์1ดาวก็คือหลังจากที่ตัวละครฝ่ายเราเนี่ยไม่ได้ระบุแท็กเนาะได้รับดาเมจสกิลแอคทีฟแบบเดียวนะครับก็คือโดนโจมตีเดียวนั่นแหละจะทำให้เบสสแตทของตัวละครฝ่ายเรานะครับเพิ่มขึ้น 5% นะครับ1เทิร์นแล้วก็ถ้า HP ของตัวละครนั้นเนี่ยต่ำกว่า 50%นะครับจะฮิลทันทีนะครับโดยจำนวนที่ฮิลเนี่ยก็คือ 10% ของ HP สูงสุดของตัวเซนนะครับก็คือมันจะเหมือนกับว่าเรามีจูโซเด็กนะครับจูโซเด็กห้อยเนาะเวลาเราโดนต่อยเนี่ยแล้วเลือดต่ำกว่า 50%เนี่ยก็จะฮิลขึ้นมาทันทีเลยนะครับต่อไปเป็นเอฟเฟกต์3ดาวนะครับหลังจากที่ตัวละครฝ่ายเราเนี่ยได้รับการฮิลเนาะมีการฮิลเกิดขึ้นนะครับจะทำให้ตัวเซนเนี่ยได้รับเอฟเฟกต์สร้างสรรค์1อันนะครับสูงสุดได้4สแต็กก็คือฮิล4ครั้งนะครับ แล้วก็ถ้าเอฟเฟกต์สร้างสรรค์ถึงขีดจำกัดเนี่ยจะลบเอฟเฟกต์สร้างสรรค์ทิ้งนะครับแล้วก็สร้างเป็นสมาธิสุดยอดนะครับให้ฝ่ายเราเนาะสร้างสรรค์จะได้แค่ตัวเองแต่ว่าสมาธิสุดยอดเนี่ยจะได้ทั้งเพื่อนแล้วก็ได้ทั้งทีมที่ยืนสนามนะครับสร้างสรรค์เนี่ยก็คือต้านคีเพิ่ม 10%นะครับป้องกันคี15%นะครับเมื่อลบเนี่ยจะฟื้นฟู HP เท่ากับอ่า HP ที่เสียไป 8%ฮิลให้ตัวเองนะครับ4สแต็กก็ 40%แล้วก็60%นะครับต้านคี40ป้องกันคี60จะเห็นว่าเซนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอึดมากนะครับแต่ว่าแรกๆที่โดนเนี่ยจะเจ็บเนาะแต่ว่าถ้าฮิลได้สแต็กหลายๆอันแล้วเนี่ยจะเริ่มอึดนะครับพอครบ4อันปุ๊บก็จะเป็นบัฟสมาธิสุดยอดให้เพื่อนนะครับดาเมจที่ได้รับเนี่ยในครั้งถัดไปจะลดลง 60%นะครับแล้วก็เมื่อสิ้นสุดรอบของฝ่ายศัตรูหรือว่าตัวเพื่อนเราเนี่ยโดนดาเมจเนาะจะปลดบัฟสมาธิสุดยอดออกนะครับและหลังจากปลดออกเนี่ยจะเพิ่มเบสิ c สเตตนะครับให้ตัวละครนั้นเนี่ย 8% สูงสุด 16% ก็คือมีสมาธิสุดยอดได้2อันเนาะแต่ผมมองว่ามันค่อนข้างเก็บยากนะครับส่วนใหญ่จะเก็บได้ประมาณอันหนึ่งนะครับได้เบสสเตตประมาณ 8% 2เทิร์นนะครับประมาณนี้ต่อไปมาที่ส่วนของการอัพดาวนะครับอัพดาวส่วนมากเนี่ยจะเป็นการบัฟเพื่อนไม่มีองค์กรนะครับอย่างอันนี้นะครับจะทำให้อัตราฟื้นฟูของตัวละครที่ไม่มีองค์กรเนี่ยไม่สามารถลดลงต่ำกว่าค่าพื้นฐานได้นะครับแต่ว่ายังโดนใบการคิวได้อยู่นะครับเนาะ
ซึ่งมันจะส่งผลต่อพวกอายาโตะเขียวหรือว่าโดนแท็กติกที่มันทำให้ฟื้นฟูน้อยลงนะครับมันก็จะไม่โดนลดไปกว่าค่าเบสของตัวละครนั้นๆนะครับตัวละครไม่มีองค์กรฝ่ายเรานะครับป้องกันคริเพิ่มขึ้น 5% นะครับแล้วก็มีอะไรอีกไหมสำหรับอันนี้นะครับตัวละครไม่มีองค์กรนะครับได้รับโล่นะครับ HP สูงสุด 2% ในแต่ละรอบก็จะทำให้ทีมอึดขึ้นนะครับก็จะมี3อันเนาะที่บัฟไม่มีองค์กรนะครับที่เหลือก็จะเป็นการทำให้ตัวเองเนี่ยอึดขึ้นนะครับเพิ่มอัตราบล็อกนะครับเพิ่มพลังป้องกันนะครับHP ต่ำกว่า 30% เป็นครั้งแรกก็จะตัวเซนก็จะรับโล่ 20% ของ Max HP สูงสุดนะครับก็จะอึดหน่อยเนาะแล้วก็ดาเมจที่ได้รับลดลง 10% นะครับเพิ่มป้องกันครินะครับประมาณนี้เนาะสำหรับตัวเซนนะครับอันนี้บัฟทุกทีมเนาะก็คืออัตราลื้อฟื้นเพิ่ม 5% นะครับคือโดยรวมแล้วเนี่ยตัวละครมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเปิดขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเห็นหลายคนเขาถามว่าเปิดดีไหมหรืออะไรยังไงถ้าส่วนตัวแนะนำนะครับก็เปิด0 ดาวเพื่อมาทำภารกิจเอาของนะครับบ้านจะได้โตหน่อยเนาะยอมเสียตัวนิดนึงนะครับเพื่อที่จะมาทำให้บ้านโตขึ้นนะครับพอ0 ดาวปุ๊บก็ปล่อยลอยคอได้เลยนะครับผมโดยตัวที่เราจะรีวิวเนี่ยก็คือขอบเขต9เนาะเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ทำอะไรเยอะนะครับเราก็ไม่ได้อัพสุดนะครับอัพแค่9พอส่วนเซลก็กดออโต้นะครับศักยภาพไม่ได้ใส่เนาะก็ประมาณนี้เลยคร่าวๆอันนี้ช่วยเหลือปลดหมดแล้วนะครับส่วนแท็กติกที่เราใช้นะครับก็เป็นแท็กติกม่วงนะครับทั้ง3อันเลยนะครับผมเนาะประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราจะรีวิวในโหมดไหนกันบ้างนะครับอันที่1เลยที่เราจะไปรีวิวเนี่ยก็คือโหมดของ30ชั้นนะครับเดี๋ยวเราตัดคลิปไปดูกันในโหมดนั้นเลยครับผมโหมดที่1ที่เราจะมาเทสกันนะครับก็คือโหมดทะลวงภูมิภาคเนาะ Legion Breakthrough นะครับ30ชั้นซึ่ง30ชั้นเนี่ยเดิมทีแล้วมันจะออกแบบมาให้ทีมที่เป็นทีมของตัวละครคานิวัลนั้นๆเนี่ยเล่นง่ายนะครับอย่างล่าสุดก็คืออาริมามืดเนาะ CCG ที่ปั้นเท่ากันกับ RO หรืออันเทเนี่ย CCG จะผ่านได้ง่ายกว่านะครับเพราะว่ามันเอื้อให้คนเปิดเนาะมันต้องพยายามให้คนเปิดนะครับแต่ถามว่าไม่มีมันก็ผ่าน30ชั้นได้ไหมมันก็ผ่านได้นะครับแต่ไม้มันอาจจะเยอะเนาะเวลากวาดล้างเนี่ยของมันก็จะได้น้อยนะครับผมซึ่งพวกบ้านโตทั้งหลายเนี่ยเขาก็คงผ่านกัน2ไม้3ไม้ได้นะครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรส่วนไม้หนึ่งเนี่ยมันเอาไว้สำหรับชาเลนจ์ตัวเองเนาะสำหรับพวกที่เขาไอดีบ้านโตก็จะชาเลนจ์1ไม้นะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้เทสไปแล้วตอนที่ตัวของเซนยังไม่เข้านะครับก็คือไม่มีองค์กรเนี่ยมันไม่ผ่านนะครับคนที่ผ่านเนี่ยก็คือ CCG เนาะ1ไม้แต่ว่าพอมีเซนเนี่ยเราก็จะเอามาเซนมาลองเล่นนะครับโดยเราเอาเซนมาแทนตัวของพุกแสงนะครับแล้วก็เราใช้ลิเซเพื่ออัพแรงการ์ดเนาะอุตะดาเมจนะครับแล้วก็ตัวซับ3ตัวนะครับซึ่งตัวห้อยเนี่ยลิเซเราห้อยเป็น MM เพื่อเอาโล่นะครับแล้วก็อุตะเนี่ยเราห้อยเพื่อที่จะเอาดาเมจนะครับส่วนของเซนเราห้อยเพื่อเอาแคปเลือดนะครับจริงๆแล้วเราสามารถสลับได้เนาะเราสามารถเอาตัวของ MM เนี่ยมาห้อยให้ฮิเดะได้นะเพราะว่าฮิเดะเนี่ยเรามีตายเกิดนะแล้วก็เอาตัวของจูโซเด็กเนี่ยมาห้อยเพื่อเด้งเลือดได้นะครับประมาณนี้ได้นะครับทีมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมไปเรามาลองดูกันวิธีการเลือกเนาะก็ถ้าเลือกเองนะครับเลือกมือเราพยายามอย่าเลือกบอสขออภัยครับลูกน้อง4ตัวนี้นะครับเพราะว่าส่วนมากเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตัวลูกน้อง4ตัวนี้มันจะเน้นการสร้างโล่นะครับมันจะทำให้บอสอึดมากแล้วตีเลือดเข้าตีเข้าเลือดบอสได้น้อยมากหรือไม่เข้าเลยนะครับเราเน้นให้บอสเป็นตัวดาเมจแล้วเราสวนดีกว่านะครับผมเนาะประมาณนี้นะครับไปเรามาดูกันว่าก่อนหน้านี้ไม่ผ่านแล้วพอมีเซนเนี่ยมันจะผ่านไหมนะครับผม食ってみろよเห็นไหมครับถ้าเลือดต่ำกว่า 50% ปุ๊บโดนเล็งเดี่ยวปุ๊บเซนจะฮิวทันทีนะครับแต่ถ้าโดนตีหมู่เนี่ยจะไม่โดนฮิวใช่ไหมชั้น30มันจะแรงมากนะครับตัวแรกที่เราควรเล็งก็คือตัวของทาทาระนะครับเพราะว่าทาทาระเนี่ยมันตีหมู่เนาะเราจะเด้งเลือดไม่ได้นะครับแล้วมันแรงมากนะครับเล็งทาทาระก่อนเลยคือทีมไม่มีองค์กรเนี่ยดาเมจมันเหลืออยู่แล้วเนาะสิ่งที่ทำให้มันไม่ผ่านก่อนหน้านี้เนี่ยเพราะว่าด่านมันตีค่อนข้างแรงนะครับแล้วไม่มีองค์กรเนี่ยมันต้องเล่นไปเรื่อยๆถึงจะอึดเนาะมันไม่ได้อึดตั้งแต่ต้นนะครับเพราะฉะนั้นการมาของเซนเนี่ยในเรื่องของการเพิ่มป้องกันคีต้านคีป้องกันเนี่ยต่างๆเนี่ยมันทำให้ตัวของเขาเรียกว่าอะไรทีมเนี่ยมันอึดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีการหิวเลือดด้วยนะครับผมประ
มาณนี้นะครับผมการ์ดไม่ค่อยสวยเลยนะครับไม่สวยแบบไม่สวยมากๆนะครับก็ต้องฮิวเนาะเราเลือกเอาเซนขั้น3นะครับเพราะว่าเราจะต้องตั้งรับนะครับรอบนี้สังเกตว่าทีมอึดมากนะครับสร้างโลค่อนข้างหนาเนาะนี่ขนาดเซนเราไม่มีของเราเปิดให้ดูแล้วว่าเซนเราไม่ได้ใส่ของอะไรเลยนะครับไม่ได้แบบเน้นของอะไรเลยของกดออโต้นะครับผมเราต้องจัดการตัวคานิกินะครับซ้ำให้โอ้โหการ์ดแบบนี้คือแบบเป็นการ์ดที่น่าหมั่นไส้ครับการ์ดสลับปันปลาสังเกตว่าดาเมจเนี่ยเราเหลืออยู่แล้วนะครับผมเห็นไหมถ้าเรารอดบอสมาได้เนี่ยหลังคือเราไม่มีปัญหาแล้วนะครับผมผ่านแน่นอนที่เราไม่ผ่านกันเนี่ยเพราะว่าบอสเนาะฆ่าบอสตัวหนึ่งตายบอสตัวหนึ่งก็ได้บัฟตีแรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผ่านแล้วนะครับตัวของเซนเนี่ยถ้าใครจะเปิดมาเพื่อเขาเรียกอะไรนะสร้างทีมรองเป็นทีมไม่มีองค์กรนะครับอันนี้คือเกตที่1เนาะสร้างทีมรองที่ไม่มีองค์กรแล้วตัวขาดนะครับ2เปิดมาเพื่อเอามา PVE นะครับเนาะก็คือเอามาตีมอนตีบอสเนี่ยแหละคือตัวมันเนี่ยค่อนข้างทำให้ทีมอึดนะครับคือถ้าเปิดมาเพื่อ2เหตุผลนี้ผมมองว่าคุ้มที่จะเปิดประมาณ6 ดาวนะครับแต่ถ้าใครไม่ได้คิดจะเล่นไม่มีองค์กรนะครับเนาะใครไม่ได้คิดที่จะเล่นไม่มีองค์กรแล้วก็ใครที่จะเล่นไม่มีองค์กรแต่ว่ามีฮุกแสง6 ดาวมีอุตะ6 ดาวแล้วก็มีแทนจะเปิดลิเซตนะครับลิเซตวาเลนไทน์เนาะข้ามเซนครับเซน0 ดาวพอครับผมมองว่าถ้าในส่วนของลิเซมานะครับถ้าลิเซมาเนี่ยผมมองว่าตัวมันเนี่ยก็โดนแทนนะครับผมเพราะว่าสล็อตที่มันอยู่ณปัจจุบันนี้มันคือสล็อตของลิเซวาเลนไทน์นะครับเพราะว่าลิเซวาเลนไทน์เนี่ยเป็นได้ทั้งซัพพอร์ตแล้วก็เป็นตัวแทงคล้ายๆเฟรมวิงเลยนะครับผมมันเป็นสล็อตที่มันโดนจองที่แล้วนะครับทำให้มันเป็นตัวถ่วงนะครับยิ่งถ้าไป PVP เนี่ยผมมองว่าการบัฟให้ทีมอึดเนี่ยมันก็ดีในเรื่องของเราจะไม่โดนสวนเนาะเราจะโดนสวนได้ยากนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกันกับตัวของลิเซเนี่ยผมมองว่าลิเซมันก็ยังเก่งกว่านะครับถึงตัวมันจะยังไม่มาเราคาดเดาอนาคตไปต่างๆนานาแต่ผมมองว่าลิเซมันเก่งกว่าเพราะว่ามันเป็นได้ทั้งซับแล้วก็เป็นได้ทั้งแทงนะครับลิเซตัวใหม่ประมาณนี้ครับผมนอกวิธีการจัดตัวคร่าวๆนะครับส่วนตัวแล้วถ้าเทียบกันถ้าเสียงในหัวทะเลาะกันนะผมมองว่าความไม่น่าเปิดเนี่ยเยอะกว่าความน่าเปิดนะครับถึงมันจะทำให้ทีมอึดขึ้นมากแต่ว่าเราก็หลายๆคนก็ไม่จำเป็นที่จะต้องฝืนผ่าน1 ไม้นึกออกไหมครับเราผ่านแค่2 ไม้เพื่อเอาแรง S ให้มันได้รางวัลที่แม็กที่สุดก็พอแล้วถูกไหมเราไม่ได้ต้องการที่จะแบบต้อง1 ไม้อะไรอย่างนี้นะครับปล่อยให้มันเป็นเกมของพวกที่เขาเติมหนักไปนะครับทาเลนต์ตัวเองอะไรอย่างนี้ตาก็จะสวนบ่อยมากนะครับถ้าใครจะปั้นไม่มีองค์กรณตอนนี้นะครับถ้าใครคิดจะปั้นนะใช้คำนี้แล้วกันถ้าใครคิดจะปั้นนะครับการ์ดโหแย่มากถ้าใครคิดจะปั้นก็ตอนนี้นะครับตัวที่ควรมีเลยคือ1ฮาพิเดะแล้วก็ลิเซแล้วก็ตัวของอุตาปีใหม่นะครับจะทำให้2 สล็อตข้างหน้ามันว่างเนาะซึ่งตัวนี้เนี่ยผมมองว่าตัวของลิเซวาเลนไทน์เนี่ยมันจองแล้วนะครับทีนี้อีกตัวหนึ่งเนี่ยเราสามารถเลือกเล่นได้นะว่าจะเล่นเป็นตัวของอุตาแสงหรือว่าตัวของฮูกแสงนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมให้ฮูกแสงเนี่ยภาษีดีกว่าขออภัยครับอุตาแสงภาษีดีกว่านะครับ
เพราะว่าหนึ่งเลยคือมันตีบ่อยนะครับตีซ้ำตีบ่อยนะครับแล้วมันแรงมากนะมันตีเดี่ยวด้วยมันทำให้เราสามารถตีบอสหรืออะไรพวกนี้เนี่ยได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับตีบอสง่ายด้วยเนาะเพราะว่าทำคะแนนเนาะตีเดี่ยวมันทำคะแนนได้ง่ายกว่าตีมูอยู่แล้วนะครับผม匂い変わってるね匂い変わってるね匂い変わってるね手応えないな匂い変わってるねหลบหลีกยับ匂いยับ変わってるね手応えないな匂い変わってるね匂い変わってるねพี่ก็หลบหลีกโหดไปประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับทีมไม่มีองค์กรอย่างที่ผมเคยบอกเนาะคือถ้าเทียบกันในเมตาเนี่ยทีมไม่มีองค์กรเนี่ยมันอยู่นอกเหนือวงงูกินหางเนาะก็คือสมมุติ3วงนี้เป็น3องค์กรนะครับก็คือ RO TCG Ante เนาะ3วงนี้นะครับไม่มีองค์กรเนี่ยคือมันหลุดออกมาเลยนะครับเพราะว่าถ้าคุณมีเงินปั้นเนี่ยมันสามารถตบได้ทุกทีมเมตานะครับใช้คำนี้แล้วกันมันสามารถตบได้ทุกทีมที่เป็นทีมเมตาเลยนะครับผมแต่ถ้าคุณเงินไม่หนาพอนะครับมันก็ตบใครไม่ได้เลยเช่นกันครับผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับทีมไม่มีองค์กรทีมมันเก่งมากครับเพราะว่าตัวละครมันเนี่ยเขาเรียกว่าทำมาเผื่อตัวละครมันทำมาเผื่อตัวละครในอนาคตอยู่แล้วนะครับพอตัวละครในอนาคตที่มันเก่งเวอร์ออกมาเนี่ยมันทำให้ตัวเก่าที่แบบโดนเตรียมตัวมาแล้วเนี่ยพอมาเล่นปุ๊บกลายเป็นว่าตัวมันเก่งนึกออกไหมครับอย่างอุตาแสงเนี่ยตอนมาแรกๆมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเนาะแต่พอแบบตัวลิเซเริ่มมาอุตายืนหลังเริ่มมามันก็กลายเป็นว่าตัวมันเก่งไปเลยนะครับโดยปริยายเพราะว่าตัวมันโดนออกแบบมาให้เก่งตั้งแต่แรกแต่แค่ตัวมันยังไม่พอนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับโหมด30ชั้นแล้วก็โหมดเป็นโหมด PVE เนาะขออนุญาตเหมารวมเป็น PVE นะครับก็คือใช้ลงบอสหรือผ่านด่านเนี่ยมันช่วยได้เยอะขึ้นนะครับสำหรับเซนเนาะมันค่อนข้างอึดนะครับประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะลองเทสใน PVP ให้ดูนะครับว่าถ้าเอาไป PVP เนี่ยมันจะโดนสวนได้ไหมจะอึดขึ้นไหมอะไรยังไงนะครับผมขออนุญาตตัดคลิปไปเจอกันตอนนั้นเลยครับผมไปเลยก็มาตัดใน RTA นะครับอยู่ใน RTA เนาะก็อันนี้เราจะใช้เป็นทีมเมื่อกี้เลยนะครับก็คือทีมที่ลง30ชั้นไม่เปลี่ยนอะไรเลยนะครับผมเนาะพลังอยู่ที่ประมาณ1,600,000นะครับผมก็เราเอามาแทนนกคู่แสงเนาะถ้าคู่แสงเนี่ยพลังก็อยู่ที่ประมาณ162ถึง163นะครับซึ่งทีมันหายค่อนข้างเยอะเพราะว่าของเราไม่ได้ย้ายเนาะแล้วก็ปั้นอะไรเราก็ไม่ได้ปั้นนะครับแค่แบบใช้ของออโต้เอาเนาะมาเริ่มจับคู่เลยวันนี้มันจันเนาะเจอคนหลากหลายแน่นอนนะครับมาเดี๋ยวเราจะลองให้เขาตีดูดีไหมเราลองตีก่อนเทิร์นแรกเนาะมันเป็นอะไรที่ยากมากนะครับการเทสID วิลเลียมใน RTA เนี่ยนะครับทำให้แบบผมบางทีผมต้องไปเทสกับของ ID ของคุณแม็กเนาะคุณลิงก์นะครับเพื่อที่จะให้อีกฝ่ายเขาได้ตีบ้างอะไรบ้างนะครับผมอันนี้คืออัพเป็นขั้น3แล้วแต่โดนใบ้นะครับผมก็คือเหมือนเดิมครับไม่มีการหลุดดำก็คือตัวโง่ครับไม่ได้อยากจะพาดพิงใครในกลุ่มบางคนนะครับแต่ผมบอกว่ามันก็คือเรื่องจริงครับคือบางตัวละครเนี่ยมันควรที่จะต้องมีการหลุมดำแต่มันไม่ใส่มาให้นึกออกไหมครับพอไม่มีการหลุมดำมาให้แล้วเนี่ยตัวมันค่อนข้างที่จะประโยชน์น้อยนะครับเดี๋ยวเราจะลองดูเขาตีดูนะโดยที่เรายังไม่ได้บัฟนะก็จะมีบัฟจากแค่ตัวของ Passive Skill แล้วก็ลูกบอลนะครับเนาะสังเกตว่าทีมไม่มีองค์กรมันอึดขึ้นนะครับจากเดิมเนี่ยจริงๆแล้วโล่มันต้องเข้าเยอะกว่านี้เนาะเพราะว่ามันเป็นสีเขียวแล้วก็ตีสีฟ้าด้วยนะครับประมาณนี้เลยนะครับหวังว่าครั้งหน้าจะไม่โดนหลุมดำนะตัวเซนตัวฉันอีกคนนึงก็สังเกตว่าก่อนหน้านี้ที่ผมเคยรีวิวไปเนาะตัวอุตาเนี่ยมันต่อยได้แรงกว่านี้นะครับเพราะว่าเราใช้เป็นฮูกแสงนะครับมันจะบัฟดาเมจให้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่า
แลกกับความที่มันค่อนข้างบางนะครับถ้าเราโดนสวนนี้ก็โอกาสแตกค่อนข้างเยอะนะครับเราจะลองเจออีกคนนึงนะครับไม่รู้ว่าเขาจะยอมแพ้ไหมแต่ว่าเราจะกดเซนแล้วก็กดข้ามมองว่าเซนจะไม่โดนหลุมดำนะครับเจอเป็นเมนอันเทคูนะครับเขากดยอมครับจริงๆแล้วตอนแรกผมก็อยากเทสกับID คุณแม็กนะครับแต่ว่าคุณแม็กเขาน่าจะลง RTA อยู่นะครับเพราะว่าผมอัดตอน 11 โมงพอดีเนาะโอเคไม่โดนหลุมดำด้วยโอเคครับผมแล้วก็บัฟพีเดะไปนะครับแล้วก็เซนไปนะครับแล้วก็เราจะไม่กดตัวไหนตีเลยนะครับผมดูกันนะครับผมว่าจะอึดประมาณไหนนะครับผมค่อนข้างใช้ได้นะครับเขาน่าจะเป็นเมน RO ขออภัยครับเมน CCG เนาะค่อนข้างที่จะอึดในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าต้องรอดูเขาตีทีนึงว่าเขาตีเนี่ยมันจะเข้าประมาณไหนนะครับตีเลยเพื่อนไปไหนล่ะอย่าให้บอทเล่นสิเอาทักทายหน่อยโอเคเขาตีแล้วน่าจะเป็นบอทนะเพราะว่ากดการ์ดจากฝั่งซ้ายเนาะโอ้อึดมากครับโล่หนามากโล่หนามากครับมีภูมิคุ้มกันดีบัฟด้วยนะครับผมตาแรกที่เราใช้การ์ดนะครับอึดมากครับส่วนตัวให้คำว่าอึดมากแล้วกันนะครับก็เขาเรียกว่าทำออกมาได้ดีครับแต่ว่าไม่ถูกเวลาใช้คำนี้แล้วกันเนาะทำได้ดีแต่ไม่ถูกเวลาครับเพราะว่าตัวของลิเซมันมาต่อนะครับจริงๆแล้วถ้าลิเซยังไม่มาเนี่ยผมมองว่าการเอามันมาเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับทีมอึดมากแล้วก็มีเรื่องของดาเมจด้วยดาเมจไม่ได้ดรอปลงจากเนื้อคู่เยอะมากนะครับแล้วก็ได้ความอึดมาแทนเนาะเพราะว่าเดิมทีแล้วเนี่ยอูตามันทำดาเมจได้ถี่อยู่แล้วนะครับทั้งต่อยบ่อยทั้งฮีเดะซ้ำแล้วก็ทั้งในเรื่องของแพสซีฟนะครับมันทำดาเมจได้บ่อยอยู่แล้วเนาะมันก็เน้นความอึดจะดีกว่านะครับแต่ว่าการมาของลิเซวาเลนไทน์เนี่ยผมมองว่ามันเบียดทำให้เบียดตกไปแน่นอนเพราะว่า1เลยคือลิเซมันเป็นแทงได้ซับได้2คือลิเซเนี่ยมันสามารถตีซ้ำได้นะครับถ้าเล่นผสานคู่ฮิเดะอุตะเนี่ยขออภัยถ้าเล่นผสานกับ3ตัวนี้เลยนะครับก็คือเป็น4ตัวเป็นคอมที่ผมบอกก็คือตัวของ2ลิเซเนาะฮิเดะแล้วก็อุตะแสงเนี่ยมันจะทำให้เทิร์นหนึ่งเนี่ยเราสามารถทำดาเมจได้สูงสุด 14-15 ครั้งด้วยเลยนะครับก็คือฮิเดะซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับตัวของลิเซใหม่ก็ยังจะซ้ำเพื่อนอยู่นะครับซ้ำตามเพื่อนเนาะแล้วก็อุตะก็ยังตีซ้ำอีกนะครับมันจะทำให้ตัวเทิร์นหนึ่งเนี่ยเราสามารถตีได้ประมาณ 14-15 ครั้งเลยนะครับแล้วก็เป็นเป้าเดี่ยวด้วยเพราะฉะนั้นตีบอสคะแนนมันก็จะพุ่งมากนะครับแล้วก็การที่มันซ้ำ 14-15 ครั้งเนี่ยมันทำให้ทีมไม่มีองค์กรเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีตัวตีหมู่เลยขอแค่มีตัวตีเดี่ยวก็ไล่ตีให้อีกฝ่ายล้มเรียงคนเรียงตัวได้เลยนะครับผมประมาณนี้แต่อย่างที่บอกตัวไม่มีการหลุมดำมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้น่าเล่นมากนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวซับเนาะคือถ้ามันเป็นตัวดาเมจแล้วมันออกแบบมาได้แรงพอเนี่ยอย่างตัวของอุตะแสงหรือตัวของอาริมามืดเนี่ยมันยังทำดาเมจได้ในระดับหนึ่งนะครับถึงมันจะดรอปไปเยอะแต่ว่ามันก็ยังได้ในระดับหนึ่งนึกออกไหมครับแต่พอเป็นตัวซับแล้วไม่มีการหลุมดำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่อยผมขออนุญาตใช้คำนี้เลยครับมันค่อนข้างที่จะง่อยโอเคนี่น่าจะได้เทสเนาะนี่น่าจะได้เทสนะครับประมาณนี้จะลองให้เขาตีดูดูกันว่าถ้าเขาเป็นเมน RO เขาน่าจะเป็นเมน RO แหละครับเพราะว่าพลังเขา1-4 กว่าเลยนะครับโอ้ทีมค่อนข้างอึดใช้ได้ครับแล้วก็โดนสวนแรงมากครับโอ้แต่ทีมเราก็โดนเขายิงเจ็บเหมือนกันเนาะเพราะเขาเป็น RO ด้วยแหละนะเพราะ RO เนี่ยตัวมันค่อนข้างที่จะแรงจากเคียวดาเมจของมันเองนะครับจะล้มแล้วแต่ว่ายังก่อนล้มแล้ว
เห็นไหมครับคือตัวมันเก่งนะแต่ตัวมันก็มีข้อเสียนึกออกไหมครับตัวมันเก่งแต่ว่าตัวมันก็มีข้อเสียใช้คำว่าแค่เก่งในเม็ดไม่ได้เก่งเวอร์วังนะครับเก่งพอที่จะเอามาเล่นได้ละกันใช้คำนี้เนาะมันไม่ได้เวอร์วังจริงๆครับตัวมันแค่แบบโอเคในระดับหนึ่งเฉย匂い変わってるねๆแล้วก็อันนี้เป็นความลับอีกอันหนึ่งนะครับต่อให้ฮิเดะคือถ้าฮิเดะมีบัฟสามเหลี่ยมอยู่บนหัวเนี่ยต่อให้ฮิเดะสตันเนี่ยเพื่อนก็ยังตีซ้ำนะครับเป็นความลับอีกอย่างหนึ่งเนาะผมก็เพิ่งรู้ เพราะปกติก็ไม่ค่อยมีโมเมนต์นี้ที่ฮิเดะยืนหัวโยกนะครับแล้วก็เพื่อนไล่ตีซ้ำ ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ได้คุ้มค่าลงทุนขนาดนั้น 手応え นะ な ครับ いな ไม่ได้คุ้มค่าลงทุนขนาดนั้น ไปลงทุนลิเซที่จะมาในอนาคตดีกว่านะครับส่วนตัวผมให้ว่าดีกว่า แล้วก็น่าจะดีกว่าในระดับหนึ่งเนาะจากที่อ่านสกิลของลิเซมานะครับผมประมาณนี้สำหรับตัวของไม่ใช่ลิเซส่วนตัวของเซนนะครับเซนประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าให้คะแนนนะครับให้คะแนนเนี่ยผมให้อยู่ที่3ครับ3ก็คือถ้าไป PVE นะครับ PVE เนี่ยผมให้อยู่ที่ประมาณ4เลยนะครับผมเหมารวมเลยทุกดาวนะครับก็คือ4เลยแต่ว่าถ้าไป PVP เนี่ยผมให้แค่2นะครับก็คือ PVE 4ก็คือเก่งเลยแหละถ้า PVE เพราะว่ามันทำให้ทีมอื่นค่อนข้างเยอะแต่พอมา PVP เนี่ยมันเสียการ์ดในการเสียสล็อตในการกดการ์ดแล้วก็เสียสล็อตในการลงตัวละครนะครับมันก็เอาไปแค่2พอนะครับแล้วก็มันก็มีตัวแทนที่กำลังจะมาในอนาคตด้วยนะครับผมเนาะประมาณนี้นะกันนะครับก็คือ4 PVE 2 PVP นะครับผมส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เลยครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ